สลามอะลัยกุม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 ตาค้างเลยเฮ้ยตัวอะไรวะโอเคเรามาอยู่กันที่กูลิโกเดินไปเรื่อยๆให้แฟนผมนำไปร้านขนมปังแล้วก็ขนมไอศครีมเป็นสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลย It's so hard. Strawberry is like ไม่เปรี้ยวนะ strawberry แล้วก็แต่ sunset นี่ดวงอาทิตย์ตกสวยเลยดวงอาทิตย์ตกตรงนี้เห็นไหมนี่ในช่องแคนาลเดินทางไป2 ชั่วโมงไปถึงสนามบินเลยก็ประมาณ2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคือมีเวลา4 ชั่วโมงวันแรกและวันเดียวของการวางแผนในการที่จะไปญี่ปุ่นทริปนี้ไม่คิดว่าจะปวดหัวขนาดนี้โอซาก้า3 วันเหลือเกียวโตอีก3 วันทริปนี้จะไปตุรกีก่อนไปมาแม่งมาโผล่ญี่ปุ่นเฉยได้ไงไม่รู้ เด็กปิดเทอมแล้วก็คิงบอกขอคอนเทนต์ด้วยถึงไหนถึงโตเกียวแล้วโอเคเกียวโตโอเคเดี๋ยวนั่นไว้ก่อน What are you doing วันนี้จะ walk แบบเป็น legend ไปญี่ปุ่นกันนี่คือยี่ห้อ Legend Walker รุ่น Premium ตัวนี้คือตัว25 นิ้วนะครับแล้วก็อันนี้ให้ลูกชายกับลูกสาวใช้แล้วก็ผมใช้ตัว28 นิ้วล้อลื่นนะครับแล้วก็ผมใส่ตัวอันนี้ออปชั่นเสริมไม่เกี่ยวกับทาง Legend Walker นี่ผมใส่เพื่อเดี๋ยวต้องเดินในถนนคอนกรีตก็จะใส่ตัวออฟโรดนิดนึงโอเคสิ่งที่ชอบอันนี้ครับที่ชอบมากอันนี้คือผมชอบกระเป๋าเป็นเหล็กอลูมิเนียมอย่างเงี้ยมันเท่ได้อย่างเดียวคือเท่นะครับที่ชอบนะมันเท่แต่จะเอาเนียนเนี่ยเอาแบบขนของเยอะเบาก็ต้องไปเล่นกระเป๋าผ้าแต่เอาเท่อันนี้แล้วก็ทนนะครับต่อไปผมว่าไอ้กระเป๋าอลูมิเนียมเงี้ยใช้แล้วมันก็จะบุบบี้แล้วมันจะเท่ยิ่งกว่าแล้วใส่สติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยแล้วก็สำหรับยี่ห้อเนี่ย Legend Walker เนี่ยผมว่าอันเนี้ยดีอันเนี้ยนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้ก็เลยไม่ได้ใช้แต่ว่าใส่พวกสบู่แชมพูใส่แป้งฟันใส่พวกครีมอะไรเนี้ยเวลาเข้าไปในห้องน้ำก็แขวนไว้เลยแล้วก็ใช้ได้นะครับใช้เสร็จก็จบแฟนเก็บตอนนี้กระเป๋าของแฟนผมโยนมาทีละอันพอยังของเมียจะเยอะสุดนะ โอเคเก็บอันนี้ก่อนอันไหนหนักสุดอันนี้หนักสุดโอเคหนักสุดไว้นี้เห็นไหมนี่ข้อดีนะสมมติมันหลวมอย่างเงี้ยง่ายๆก็คืออันนี้ดึงงี้ว้าวมันก็จะไม่หลวมละดีเว้ยอันนี้แบบซอฟต์ด้วยครับฟุ๊บขอบคุณมากสำหรับการเอากระเป๋ามาให้ผมเทสทำไมถึงชอบเพราะว่าผมชอบกระเป๋าเหล็กเป็นกระเป๋าในฝันที่ผมอยากได้มานานแล้วก็ผมถ่ายที่บ้านมาให้ดูแล้วแพ็คของได้เยอะแล้วก็มีการจัดกระเป๋ามีจัดซิปหลายต่างๆนานาข้างในนี้สามารถที่จะแพ็คของเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ดีนะครับแพ็คมาเนี่ยประมาณอย่างละครึ่งกระเป๋าเพราะว่าอะไรเพราะผมจะไปใส่เติมที่นู่นเอากลับบ้านมาอีกทีหนึ่งน้ำหนักต้องบอกไว้ก่อนน้ำหนักถ้าเป็นเหล็กยังไงมันจะหนักกว่าปกตินิดหนึ่งหนักกระเป๋าผ้าแต่ว่าถ้าใครอยากเท่เนี่ยมันต้องยอมหนักอันนี้เท่ล้อเนี่ยเนียนและทันโทษดูคำโตนี่มันจะเหมาะมากอันนี้โอ้โหมันมีอันนี้คือสีอลูมิเนียมอันนี้สีแชมเปญมีสีออกโทนดำแต่เป็นเหล็กดำเหมือนกันสีอะไรไม่รู้นะสีโทนดำเนี่ยไทเทเนียมเหรอไม่รู้เหมือนกันมีสีโทนดำเป็นไปหาเอาเองแล้วกันแต่ว่าเนี่ยถ้าคลาสสิกต้องเป็นสีนี้แล้วก็พอมันบุบหน่อยเนี่ยพอมันเริ่มบุบเริ่มอะไรเอาสติ๊กเกอร์ปงแปะเนี่ยเท่มากนะครับขอบคุณมากสำหรับ JP Travel เดี๋ยวเราเดินทางไปข้างๆบ้านฝั่งนู้นไปฝากแมวเขามีแมวให้รับฝากอยู่ช่วงเวลาฝากประมาณ6 วันนะครับนี่คือความสิ้นเปลืองอันหนึ่งที่จำเป็นจะต้องจ่ายเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงมีลูกอีก4 ตัวเนี่ยไปไม่ได้ก็สำหรับเขาที่มีแมวนะอย่าลืมอย่าไปทิ้งแมวมั่วซั่วไม่ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีแมวในบ้านเนี่ยมันก็ต้องฝากไปลูกถอยหลังอยู่บายบายก่อนทุกคนบายนี้เราเดินทางกับสายการบิน Japan Airlines เป็นสายการบินคลาสสิกมากเป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางด้วยนะครับวันนี้10 กว่าเที่ยวทุก2 ชั่วโมงไม่มีอีกลำหนึ่งเพราะฉะนั้นคนมันเยอะมากแล้วผมเป็นช่วงปิดเทอมนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยส่วนใหญ่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเข้าช่อง First Class กูจะเกิดวันนี้แต่นั่งอีโคโนมี่มีใครได้ว่าอย่างนี้
เช็คอินเนี่ยเขาให้น้ำหนักเยอะมากเขาให้คนละ2กระเป๋า1กระเป๋าห้ามเกิน23โลนะครับก็เป็นประมาณ46โลแล้วก็ขึ้นเครื่องข้างบนอีกเนี่ยประมาณ10โลต่อการขึ้นเครื่องสิทธิพิเศษเขาให้อันนึงผมอย่างก่อนเขาจะให้ผมเข้าไปนั่งเล่นในลาวจ์ปกติแล้วเขาให้คนที่มา business class ซึ่งผมก็ปกติไม่ได้นั่ง business หรอกเพราะว่าเงินไม่พอแต่ฮัมดุลิลลาห์ได้มา lounge แล้วก็ดูดิว่ากินอะไรได้บ้างมีขนมอะไรมีพวกเค้กพวกอะไรพวกนี้โครซองมีบีนส์อันนี้ผมจะกินไม่ได้เขาเน้นแบบแนวมานั่งกินสบายๆแล้วก็ชิลไปเรื่อยๆมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตทุกอันนะครับมีพอร์ตชาร์จ USB A นะครับชิลไปเรื่อยๆอาบน้ำได้เตรียมตัวทุกอย่างแล้วก็ขึ้นเครื่องเรานั่งBoeing 787 เป็นเครื่องบินDreamliner 787เนี่ยผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันบินนิ่มดีแล้วก็สมูทดีนะครับผมจะชอบเครื่องบินมากจะรู้ไปหมดทุกรุ่นลองมาก็หมดแล้วเขาจ้องจะเล่นคุณที่นั่งอีโคโนมี่ที่เรานั่งกันเนี่ยพาลูกมา5-6 คนเนี่ยสำหรับเด็กน่าจะโอเคนะครับผมก็พูดเบานิดหนึ่งเพราะเขาจะเตรียมน้องแล้วจะตี 1แล้วขาผมเหลือประมาณแค่นี้ก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับยื่นขาก็โอเคมาถึงก็เขาก็ให้ผ้าห่มเลยนะครับไม่ต้องขอวางให้ทุกคนให้หูฟังดูไม่ต้องขอให้ไม่ได้เลยห้องเก็บของก็ดีมีที่เก็บของน้ำแยกแล้วอะไรแยกอีกเป็น2สล็อตตรงนี้แล้วก็สล็อตกลางมารีวิวอาหารแล้วกันผมกินหมดแล้วนะครับแต่จะให้ดูในตัวไข่ออมเล็ตนี่อร่อยนะครับรสชาติดีไม่เหม็นคาวมันนี่ก็ทำโอเคสปินัชก็อร่อยนะครับโยเกิร์ตนี่โอเคมากนะครับชอบนะครับส่วนอันนี้ก็คือผักธรรมดาไม่มีอะไรโอเคได้เล่นนะ1อย่างคราวนี้ของซาชา say thank you จะเอา GTR เที่ยวบินทริปนี้ที่นั่งมาเนี่ยทำจนละมันสมูทดีนะครับไม่มีปัญหาบินนุ่มลื่นนะครับทางสายการบินJapan Airlinesให้ฟรีก็คือว่าเขาให้ Wi-Fi ฟรี1ชั่วโมงสำหรับคนที่นั่ง Economy สามารถส่งเมสเซจหรือติดต่อเขาบอกว่าเราทำอะไรอยู่ได้นะครับอาหารโอเคนะครับห้องน้ำใหญ่อันนี้ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ผมบินมาหลายสายการบินอันนี้ใหญ่มากนะครับมีห้องใหญ่ห้องหนึ่งให้สำหรับเด็กแล้วก็แม่เปลี่ยนผ้าอ้อมมันก็มีทำสเปซให้นิดนึงนะครับไม่แน่ใจแต่พอดีช่วยหมูเด้งด้วยโอเคมาถึงโอซาก้าแล้วก็ไอ้นี่ลื่นมากนี่เป็นครั้งแรกที่บ้านผมต่างคนต่างเข็นได้แจ๋วมากนะครับอันนี้ฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่ดีใครร้อนเนี่ยจับแล้วมันจะเย็นเพราะมันเป็นอลูมิเนียมวิธีการสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada เพจ JP Travel และก็เพจต่างๆลองไปหาดูหรือลิงก์ที่เขาโฆษณามาก็สั่งได้เลยอันนี้บอกไว้ก่อนนะต้องมีรอยซื้อไอ้รุ่นพวกนี้มันต้องมีรอยเพราะว่าไม่งั้นมันไม่เท่ไปเดินทางต่อ we're going to เขากำลังทำความสะอาดอยู่เดี๋ยวเรานั่งคันนี้ไปนะครับรถไฟเนี่ยเขาทำความสะอาดดูดฝุ่นให้เรียบร้อยทุกป้ายเราจะนั่งด้านหน้าสุดเช่นเดี๋ยวผมเดินมาที่บูธหน้าสุดโอเคอันนี้คือคันที่1ที่เราจะนั่งไอ้รถไฟอันเนี้ยหัวเหมือนหมวกอัศวินเรานั่งตู้แรกอันนี้นะครับแล้วนี่คือไปดูหัวดิหัวเหมือนพวกนักรบโบราณเหมือนเบอร์เซิร์กเป็นหัวอย่างนี้หรือจะเป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้ากากวอตเอ็กก็ได้เนี่ยวอตเอ็กซ์วันแล้วมีคิตตี้ด้วยอันนี้หัวคิตตี้ต้องนั่งตามเลขที่ไม่งั้นเขาจะไล่เคยโดนมาแล้วผมแบบควบไม่ได้ต้อง1 ถึง 9ทุกอย่างนี้ถ้าอยู่นี่แบบเป๊ะๆเนี่ยมันจะได้ซึ่งโอเคผมชอบแนวเป๊ะๆให้ดูรถไฟที่เรานั่งกันนะดูฟิลนะโอ้โหมันจะแนว80นิดนึงนะครับแล้วก็มีที่เก็บนะครับแล้วก็เบาะเป็นลายเสือดาวตอนเข้ามาเนี่ยนะครับต้องบอกทุกคนคือเราใช้แอปคลุกนะครับเราจองการเดินทางทางรถไฟเราใช้คลุกหมดเลยซึ่งมันสะดวกมากแล้วก็จองทุกอย่างก่อนที่จะมาที่นี่โอเคเราอยู่ที่สถานีนัมบะนะกำลังหาก๋วยเตี๋ยวกินพอลงมาใต้สถานีอยู่ดีๆก็เป็นห้างเลยนะครับอันนี้คือสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ใต้ดินหมดเลยเดี๋ยวเรามากินราเมงฮาลาลแบบซุปเปอร์เผ็ดเขามีเลเวลให้ด้วยท็อปนี่ก็คืออินโดผมว่าเขาลืมคนไทยไปนิดหนึ่งผมสั่งเลเวล4มาเทสก่อน1ถ้วยแล้วที่นี่มันมีเหมือนที่ผมทำด้วยเป็นไวท์บรอสเป็นเนื้อเป็นซอสขาวนี่เป็นซอสแดงเผ็ดรุนแรงทั้งหมดเนี่ยเป็นราเมงฮาลาลหมดเชื่อถูกต้องน้ำถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นถ้าอยากจะละหมาดเขามี
ห้องละหมาดด้วยอันนี้คือราเมงซอสขาวและอันนี้ spicy level 2 แล้วมีไข่ผมสั่ง level 4 มาเทสก่อน1 ถ้วยช้อนเป็นช้อนผสมส้ม spicy level 4 ก็คือน้ำนี่มันจะหนามากผมขออนุญาตทานเขาก่อนเพราะเวลาจะกินแล้วมันเดี๋ยวเละดูเวยูดิมันเนื้อสไลด์ชิ้นใหญ่ยาวอันเดียวนี่คือ1ราคาเขาคิดเป็นชิ้นเป็นสไปซ์1ชิ้นเผ็ดจะได้อร่อยในน้ำนี้มันก็หอมพริกเดียดผมว่าเลเวล4ก็ประมาณส้มตำพริก3 เม็ดเนื้อเนี่ยเขาจะไปย่างก่อนย่างแล้วก็วางแล้วก็เลยได้กินแบบควันแล้วไหม้ๆนิดหนึ่งเผ็ดระดับ4ผมว่าคนไทยกินสบายๆไม่รุนแรงมากผมว่าอร่อยดีนะมันมีรสชาติดีผมว่าเขาได้ใช้เป็นบรอสเลยน้ำชาชูขาวใส่พริกเข้าไปกูริโกโอเคเรามาอยู่กันที่กูริโกมาที่เมืองนี้นะครับมีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่จุดคนมาถ่ายรูปเป็นเต็มไปหมดเลยด้านหลังผมเนี่ยกูริโกร้านที่นี่ก็จะแต่งแนวญี่ปุ่นไฟสีแดงเยอะๆแล้วก็สีเหลืองสีแดงสีตัดกันเละเทะสวยดีนะครับคนก็จะไปขึ้นเรือเที่ยวตามชายคลองนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดโอเคผมมาเจอร้านบูชเชอรี่เก่าแก่สไตล์ญี่ปุ่นไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมดูร้านมันน่าเข้ามากเดี๋ยวเข้าไปดูว่าร้านมันขายเนื้อไงเป็นเส้นๆเลยเป็นพวกโกเบพวกอะไรพวกขายไปไหนละดูร้านเนื้อที่หายไปเลยอัสสลามุอะลัยกุมวันนี้วันที่ อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้วันที่2ได้บรรยากาศเหมือนมาญี่ปุ่นนิดหนึ่งคราวที่แล้วเหมือนอยู่แถวจอกกินเนื้อแท้อยู่นะครับวันนี้ฟ้าใสอากาศเย็นขึ้นนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะเดินทางวันนี้ไปแนวฟิลต้นไม้โดยมีพี่คนไทยคนหนึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นคนญี่ปุ่นเขาเอารถตู้แล้วก็ช่วยพาเราไปเที่ยวรถเช่าพร้อมคนขับในญี่ปุ่น private tour Japan trip ใครมาใช้พี่ก็เลยเจ้าของเป็นมุสลิมด้วยโอเคเข้ามานั่งรถแล้วนั่งพอดี9 คนสบายๆเลยนะครับนี่กระเป๋าเนี่ยข้างหลังเนี่ยเก็บได้ประมาณแบบ9 คนพอจบนะเนี่ยของ9 คนเก็บได้เลยโอเควันนี้จะไปที่มิโนะนะครับเป็นเราอยู่กันที่มิโนะอุทยานแห่งชาติเราจะเดินขึ้นไปที่น้ำตกดูดิว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ระหว่างทางเป็นบ้านติดกันเต็มไปหมดเลยนะป่ะนี่ก็บ้านแนวญี่ปุ่นโบราณนะในการรักษาวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยมันก็จะได้อย่างเงี้ยระยะยาวมันจะดูแล้วมันมีความจำดีๆว่าพวกเราเป็นยังไงถ้าเป็นเรือนไทยแล้วก็มีแบบรักษาอะไรไว้ดีๆแบบแจ๋วนะมันก็จะไม่แพ้ญี่ปุ่นที่บ้านเราจะคิดว่าเป็นต้นหูกระจงแต่มาดูใบเนี่ยเป็นต้นใบเมเปิลที่นี่เขามีเยอะจนต้องทอดกินเนี่ยผมบอกกี่ทริปเขาแล้วไปออสเตรเลียก็พูดทีแล้วว่ามันต้องไม่ตัดต้นไม้นอกเมืองมันก็ดูแลดีมีทางให้คนได้ชื่นชมต้นไม้พอคนชื่นชมมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ต้องอนุรักษ์อัตโนมัติแต่เราต้องปลูกฝังให้ชื่นชมด้วยปลูกฝังให้ชื่นชมต้นไม้ธรรมชาติเนี่ยคนมันก็จะดูแลแต่พอเราไม่ได้สอนในการเรียนเราเรื่องการปลูกฝังเรื่องพวกนี้คนก็ไม่ค่อยสนใจต้องมานั่งเที่ยวต่างประเทศแต่ละป่าแต่ละฟิลต้นไม้มันก็มีเอกลักษณ์ของมันเราป่า tropical ป่าชื้นร้อนของเรามันก็มีเสน่ห์ของมันดู texture ดูลำต้นสวยใช่ไหมเป็นลายผมดันลืมเอามือถือมาถ่ายเฮ้ยคนก็ไม่ค่อยเยอะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะผมชอบแนวนี้อันนี้อะไรก็ไม่รู้สารเลยแหละเป็นเมืองมันเป็นเมืองเป็นเนี่ยสวยเลยนี่ได้ฟ้าสวยแล้วลูกโอ้โหดูงานไม้สวยแล้วก็โอ้โหเป็นเซรามิกหลังคาเงี้ยสวยมากชอบมากแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆข้างในเป็นศาลเจ้าแหละนี่ก็เป็นอีกที่นึงนะครับมีสะพานคาดสีแดงแล้วก็มีปราสาทอะไรอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราวันนี้ที่จะมาเนี่ยก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้สะพานสีแดงนี่เห็นไหมอ๋อเนี่ยอันนี้เป็นในศาลเจ้าที่ว่าที่เราเดินข้ามมาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างนี้เลาะด้านข้างเราก็จะเดินขึ้นไปแล้วก็เจอมิโนะฟอลส์ก็คือน้ำตกมิโนะที่เราจะไปกันวันนี้ let's go เดินไปเดินมาคนนี้เขาบ่นอะไรไม่รู้มาผมจะเจอเนี่ยคนประหลาดๆบ่อยๆของฟังอยากกินกาแฟเขามีคนบ่นว่าพวกมึงมาทำไมแถวนี้เนี่ยลูกผมยังบอกเลยว่ารู้สึกดีมากเลยใครมีโอกาสนะครับจริงๆแล้วบินมาโอซาก้าเนี่ยมันก็5 ชั่วโมงแป๊บเดียวถึงถ้ามีจังหวะใกล้ๆก็พามาได้ Happy Bar ครับหยุดแป๊บหนึ่งโอเคมาในแมตช์มากินยากินิกุคัตพรีเมียมติดแกรมเวกิวควันขโมงที่ดูแลแอมเบียนซ์ดีเนี่ยเป็นควันจากเนื้อนะครับนี่เป็นร้านฮาลาลร้านชื่ออะไรนะนี่
เอกิวโอซาก้าพังกาอยู่กลางกุริโกะแยกกุริโกะนะข้างๆก็มีร้านฮาลาลอีกที่หนึ่งอันนั้นเป็นโกเบอันนี้เป็นเวกิวก็เดี๋ยวดูดีเนื้อมาเป็นไงบ้างนะครับนี่คือเวกิว A5 เมื่อกี้ทางเชฟเนี่ยเขาแนะนำให้เราได้กินกันเนี่ยไม่รู้ทำไมเขามาพูดกับผมทำไมนะเพราะว่าหน้ามันแก่สุดกูแม่งจ่ายตังค์แน่เลยกูแค่นี้คือเนื้อเป็นก้อนหน่อยหนึ่งผมกินคำแรกไปรู้สึกเหมือนกินมันที่สามารถเคี้ยวได้มันกระเทาะออกมาในปากอร่อยมากนะครับอันนี้เขาใส่เกลือมาให้แล้วนะครับแล้วก็วิธีการย่างก็คือว่าเราย่างหน้าหนึ่งให้มันขึ้นมาสัก2มิลแล้วก็พลิกอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าจังหวะของมันต้องเรียนรู้กันเองสั่งช็อตริบเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดมาดูดิว่าช็อตริบของเวกิวเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนนะครับช็อตริบคือกระดูกซี่โครงกินเพลินไปลืมพูดอร่อยมากนิ่มมากแล้วไม่มีกลิ่นคาวตับเหมือนที่กรุงเทพเลยโอ้กลิ่นหอมมากโหไม่รู้จะเอากลิ่นถ่ายทอดกลับไปให้ได้ยังไงนะแต่ว่ากลิ่นแบบมันมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นพีชแล้วก็พีชที่ kind of smell นี่ได้ให้บรรยายนะยาวพอเราขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งต้นไม้มันจะเปลี่ยนตอนนี้จะเป็นต้นสนต้นที่เห็นในภาพเนี่ยอาจจะดูเล็กนะแต่ต้นอ้วนกว่าผมประมาณสัก2เท่าแต่มันขึ้นมาจากด้านล่างเลยเห็นไหมแล้วก็ดิ่งขึ้นมาเกินผมเลยเนี่ยไปนู่นเลยผมว่ามีประมาณสัก70เมตรได้เนี่ยโอ้โหสวยดูดีเลยเดินตามทางมาอย่างนี้ที่เราเดินกันมาเนี่ยกับ3กิโลถึงน้ำตกแล้วโอ้ไม่ใช่พูดเล่นอยู่นี่น้ำตกมิโนะอย่าไปคิดว่าใหญ่เหมือนน้ำตกเฮลนรกนะอันนี้แบบพอประมาณสวยงามน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นแต่ทางระหว่างที่เดินมาเนี่ยมันสวยแล้วเน้นที่การเดินทางความสนุกของการเดินทางเนี่ยคือไม่ใช่ที่จุดหมายมันคือที่ระหว่างทางเราเจออะไรบ้างแซบตัวนี้ถ้าทางเอาเรื่องหน้าตาเนี่ยโอ้โหในตัวจุดหมายนะไว้ให้รู้ว่ามันจบละการเดินทางมันจะได้เบรกได้ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งชมน้ำตกพักเหนื่อยนี่คือน้ำตกมิโนะที่เรามาถึงแล้วก็สูงประมาณสัก25เมตรได้ดูตักตานะเย็นสบายๆ You like it อุปีวันนี้ผมมาที่เมืองโกเบแล้วนะครับได้ข่าวว่าที่นี่มีมัสยิดเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นก็เลยแวะมาร้านอาหารใกล้ๆมัสยิดอันเดอร์คิแล้วไดเดอร์มาสั่งอาหารญี่ปุ่นกินใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวเดินต่อกันさあ行くぞนี่มันทางของพี่ชัดๆอีกเมนูที่ผมชอบร้านหาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือโซบะเย็นนะครับมีน้ำเดี๋ยวเราใส่ไอ้หัวหอมเข้าไปแล้วก็ใส่วาซาบิเข้าไปหน่อยนึงคนสุดๆคือคนนะแล้วก็ใส่ไปแบบเยอะๆในน้ำเมื่อกี้นะครับช้ามากมิชซอสแล้วก็กินสมดาเขาบอกเมืองไฮโซนิดนึงโกเบเนี่ยแบบว่าเขาจะชอบแนวฝรั่งนิดนึงก็เลยดูคุณโยงไม่ได้กินแต่เมืองเถื่อนนี่ก็โอซาก้าเถื่อนสุดเพราะว่าพวกยากุซ่าเยอะแล้วคนโกเบก็จะแบบดูถูกคนโอซาก้าทุกคนทั้งประเทศเนี่ยดูถูกคนโอซาก้าแบบนี้นี่คือมัสยิดโกเบน่ารักเล็กๆสไตล์ญี่ปุ่นแต่ดูน่ารักดีสวยดีนะครับด้านหน้าเขียนภาษาญี่ปุ่นพระอิหมัมของมัสยิดนี้ไงฮะคุณสลามครับคุณนี่นะฮะแล้วก็แถวนี้ก็มี Islamic Cultural Center ด้วยก็คือสอนใครอยากหาความรู้ว่าตกลงอิสลามคิดอะไรอยู่นะเนี่ยก็มี Islamic Culture Center อยู่ตรงนี้โกเบมัสยิดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามัสยิด Miracle Mosque ก็คือมัสยิดปาฏิหาริย์เพราะว่ามีเหตุการณ์เนี่ยสำคัญ2ครั้งคือ1ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยโกเบโดนถล่มหนักก็คือโดนทิ้งระเบิดหนักมัสยิดนี้ไม่โดนอะไรทีนี้พอเกิดแผ่นดินไหวในปี1995เนี่ยตึกเนี่ยถล่มหมดยกเว้นมัสยิดนี้ไม่เป็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ยังยืนอยู่ตั้งแต่ปี1935จนถึงทุกวันนี้ก็ยืนอย่างแข็งแรงแข็งขันมากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับแต่ผมคิดว่าเขาต้องมารีโนเวทใหม่แน่เพราะดูสภาพนี่ใหม่มากเมื่อกี้นี้เข้าไปก็มีอิหมัมหนุ่มๆเลยนะหน้าหวานมาเลยนั่งดาวะมัสผู้สูงอายุมาประมาณเกือบ10คนนะครับผมนุ่มนะคิงบอกผมนุ่มเทียบกับมะดีนะห์ยังไงฮะใช้ได้กันนะก็ใครมีโอกาสมาเยี่ยมที่นี่ก็มาที่มัสยิดโกเบนะครับเป็นมัสยิดเก่าแก่ที่นี่ทุกอาทิตย์มีสอนตัจวีมีสอนอ่านกุรอานมีสอนอะกีดะห์มีสอนวิชาฟิกมีสอนทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนฟรีนะครับอยู่ใกล้ๆโกเบมอสก์นะครับประมาณ5นาทีก็จะมาถึง Herb Gardens ดูดิว่ามันจะมีอะไรเที่ยวบ้าง Hi Look at the city โอ้ดูเมืองใหญ่เหมือนกันนะโกเบไม่ใช่เล็กๆนะ
น้ำตกนี่สวยเลยใหญ่กว่ามิโนะอีก ตรงนี้เป็นเขื่อนนะหรือว่าทางมันเขื่อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะจะเล่าให้เพื่อนฟังไหมคะว่าทุกอย่างเป็นยังไงคะเราอยู่ไหน I don't know เวียนโกเบ โกเบ นี่คือเฮิร์บต่างๆนานา มีต้นเมเปิลมีอะไรในบรรยากาศดีข้างบนนี่อากาศเย็นใช้ได้เนี่ยเห็นปะใบนิ่มเล็กๆเหมือนต้นเมเปิลกลิ่นหอมดูดอากาศลึกๆจะเป็นกลิ่นต้นสนนะใครไม่เคยตั้งใจมาดมเนี่ยดมกลิ่นมันจะหวานๆจะหอมเหมือนสมัยผมเรียนอยู่เทือกเขาหิมาลัยผมจะได้กลิ่นอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วหอมสบายบอกทริคให้เวลาพาลูกเรามาอย่างเงี้ยนะลูกมันจะจำพอจำเนี่ยมันจะเป็น fixed memory มันก็จะทำให้เขาจำเราเป็นสิ่งที่ดีๆ Dad, hold it. Help, it's a tiger. ความกตัญญูความอะไรมันจะมาจากตรงนี้ไอ้เราจะเบรมว่าลูกไม่กตัญญูโดยไม่ดูตัวเองก่อนมันก็ไม่ได้เราทำอะไรให้ลูกตรงนั้นแหละเขาถึงจะกตัญญูด้วยเขานึกถึงสิ่งดีๆตรงนี้ฉะนั้นคนบอกว่าแบบเปลืองตังค์เวลาพาไปเที่ยวมันไม่เปลืองนะเพราะว่าความกตัญญูมันซื้อได้โดยการที่เราซื้อเวลาเนี่ยลงทุนให้เขาจำอย่าเพิ่งรีบไล่เขาออกจากบ้านไปเราตื่นเช้ามาประมาณ9 โมงเดินทางออกไปตลาดปลามีกินฟรีป่ะไม่รู้นะโอ้ยตัวใหญ่นะเว้ยเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยอะไรกูไม่รู้เรื่องพาร์ท 2อะไรของมึงไม่รู้